ถอดรหัสลับอัญมณีสวีเดน400 กว่าปีแห่งสงครามขุมทรัพย์และราชบัลลังก์สวีเดนหลายคนอาจนึกถึงหิมะรางวัลโนเบลหรืออีเกียแต่จะมีสักกี่คนที่รู้ว่าเบื้องหลังประเทศอันสงบแห่งนี้ครั้งหนึ่งเคยสร้างอำนาจจากสงครามเหมืองแร่ขุมทรัพย์และอัญมณีจนก้าวขึ้นเป็นหนึ่งในมหาอำนาจของยุโรปเรื่องราวทั้งหมดถูกซ่อนอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า400 ปีและในคลิปนี้ป้าจะพาทุกคนไปถอดรหัสลับอัญมณีสวีเดนไปพร้อมกันสวัสดีจ้าทุกคนคลิปนี้ป้าจะพาทุกคนย้อนเวลากลับไปในศตวรรษที่17ช่วงเวลาที่โลกต้องตะลึงกับสวีเดนยุคที่เรียกว่า Stormaktstiden หรือยุคเรืองอำนาจของสวีเดนที่เคยเปลี่ยนแผนที่ยุโรปไปตลอดกาลลองจินตนาการดูนะจ๊ะในช่วงปีคริสต์ศักราช1601ถึง1700สวีเดนไม่ได้เป็นแค่ประเทศหนาวๆนะแต่เป็นนักล่าดินแดนตัวจริงสวีเดนประกาศศักดา Dominium Maris Baltici ซึ่งเป็นวลีภาษาละตินที่แปลว่าการครอบครองทะเลบัลติกโดยยึดทะเลบัลติกไว้ในกำมือชนะทั้งเดนมาร์กนอร์เวย์รัสเซียโปแลนด์ลิทัวเนียรวมเรียกว่าฟินแลนด์เอสโตเนียลัตเวียหรือแม้แต่ดินแดนในเยอรมนีก็ยังตกอยู่ในอานัตของสวีเดนและที่พีคที่สุดพระเจ้ากุสตาฟที่2อดอล์ฟฉายาราชสีห์แห่งทิศเหนือนำทัพบทขยี้ในสงคราม30 ปีช่วงคริสต์ศักราช1618ถึง1648จนกลายเป็นผู้กำหนดดุลอำนาจของยุโรปไม่พอนะจ๊ะปี1638สวีเดนข้ามทวีปไปสร้างอาณานิคมนิวสวีเดนที่ลุ่มแม่น้ำเดลาแวร์ในอเมริกาด้วยจ้าในบ้านก็ไม่ธรรมดานะแอ็กเซลออกเซ็นสเตียนาวางระบบบริหารมณฑลศาลและดันมหาวิทยาลัยอุปซอลาให้เป็นระดับท็อปแต่เดี๋ยวก่อนประวัติศาสตร์มักมีโศกนาฏกรรมเรือรบที่ล้ำสมัยที่สุดอย่างเรือวาซาในคริสต์ศักราช1628สร้างมาอย่างยิ่งใหญ่แต่พอออกเดินทางวันแรกก็จมดิ่งกลางอ่าวสต็อกโฮล์มซึ่งปัจจุบันเราสามารถไปดูได้ที่พิพิธภัณฑ์เรือวาซานะจ๊ะในศตวรรษนี้อัญมณีไม่ได้มีไว้แค่สวยนะจ๊ะแต่มันคือการเมืองปีคริสต์ศักราช1650ในงานราชาธิเฟกของสมเด็จพระราชินีนาถคริสตินาแห่งสวีเดนควีนคริสตินาพระธิดาของพระเจ้ากุสตาฟที่2อดอล์ฟพระองค์ใช้แหวนตราประจำพระองค์ทองคำประดับอัญมณีล้ำค่าประทับตราเอกสารราชการและภาพวาดของพระองค์ที่ใส่สร้อยไข่มุกเม็ดโตก็บอกชัดเจนว่านี่คือสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งและอำนาจหลังชนะสงครามเมื่อกษัตริย์ข่าวที่9สวรรคตเครื่องราชกุฏภัณฑ์ทองคำประดับอัญมณีถูกฝังไปกับพระศพณมหาวิหารสตรางนาสแต่แล้วเชื่อไหมจ๊ะปี2018มีคนร้ายขโมยไปหนีด้วยสปีดโบ๊ทแต่สุดท้ายตำรวจก็ตามกลับมาได้สำเร็จจ้าในสงครามสแกนเนียประชาชนต้องเอา bridal silver คือธรรมเนียมการใส่เหรียญเงินในรองเท้าเจ้าสาวซึ่งมีทั้งเหรียญเงินและเหรียญทองและเครื่องประดับเงินโบราณรวมถึงเครื่องประดับพื้นเมืองไปฝังดินหนีเหล่าทหารขุมทรัพย์เหล่านี้ถูกขุดพบและกลายเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่สวยงามในพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์สวีเดนจนถึงทุกวันนี้จ้าถามว่าทำไมสวีเดนถึงรวยและมีอำนาจในการรบขนาดนั้นคำตอบคือเหมืองทองแดงฟาลุนไม้แม้จะไม่มีธาตุใหม่ในยุคนั้นเพราะยังเป็นยุคเล่นแร่แปรธาตุอยู่แต่เหมืองฟาลุนคือจุดพีคที่สุดปีคริสตศักราช1600เหมืองนี้เป็นแหล่งผลิตทองแดงได้ถึง2 ใน 3ของความต้องการในยุโรปรายได้มหาศาลจากทองแดงและเงินนี่แหละจ้าคือเชื้อเพลิงที่สนับสนุนกองทัพสวีเดนให้ชนะสงครามตลอด30 ปีถ้าไม่มีฟาลุนสวีเดนก็คงก้าวขึ้นเป็นมหาอำนาจไม่ได้เห็นไหมจ้าว่าศตวรรษที่17ของสวีเดนไม่ใช่แค่เรื่องการรบแต่เป็นเรื่องของยุทธศาสตร์อัญมณีและการเอาตัวรอดที่น่าทึ่งจริงๆ
หลังจากศตวรรษที่ 17 สวีเดนเป็นมหาอำนาจนักรบไปแล้วมาถึงศตวรรษที่ 18 คือคริสต์ศักราช 1701 ถึง 1800 สวีเดนต้องเจอกับจุดพลิกผันครั้งใหญ่ที่สุดจักรวรรดิอาจจะล่มสลายแต่นี่คือยุคที่สมองและวิทยาศาสตร์ของชาวสวีเดนเบ่งบานไปทั่วโลกเริ่มที่ต้นศตวรรษจากสงครามเหนือครั้งใหญ่ช่วงคริสต์ศักราช 1700 ถึง 1721 พระเจ้าข่าวที่ 12 นำทัพสู้กับพันธมิตรของรัสเซียเดนมาร์กโปแลนด์แต่น่าเสียดายสวีเดนพ่ายแพ้ในยุทธการที่โปลตาวาจนสูญเสียดินแดนฝั่งบอลติกให้รัสเซียจบสิ้นสถานะมหาอำนาจทันทีแต่เมื่อกษัตริย์สวรรคตสวีเดนกลับเปลี่ยนผ่านสู่ยุคแห่งเสรีภาพ Age of Liberty ยุคที่อำนาจกษัตริย์ถูกริบไปและรัฐสภาสวีเดนริกส์ดาขึ้นมาคุมแทนเกิดเป็นระบอบการเมืองแบบพรรคแกนนำชาตินิยมสวีเดนหรือพรรคหมวกแฮตส์ปะทะพรรคคนสัญชาติสวีเดนหรือพรรคหมวกกลางคืนแคปส์ทำให้การเมืองสวีเดนเริ่มร้อนแรงตั้งแต่ตอนนั้นเลยจ้าในยุคสงครามที่ถังแตกเครื่องประดับกลายเป็นเรื่องคอขาดบาดตายเกิดเหตุการณ์แหวนกู้ชาติคือหญิงสาวและขุนนางต้องถอดแหวนแต่งงานและเครื่องประดับทองคำมาหลอมเพื่อหาทุนให้กองทัพจึงต้องใส่เครื่องประดับอื่นที่เป็นโลหะแทนและช่วงนั้นใครใส่เครื่องประดับเหล็กขัดเงาไอรอนจิวเวลรี่คือเทรนด์รักชาติสุดๆจ้าพอเข้ายุคพรรคแกนนำชาตินิยมสวีเดนหรือพรรคหมวกสวีเดนสร้างมงกุฎอาดอล์ฟ เฟรดริกในช่วงคริสต์ศักราช 1751 ขึ้นมาด้วยศิลปะแบบร็อกโกโกเพื่อตบหน้ายุโรปให้รู้ว่าถึงจะแพ้สงครามแต่ศิลปะเราไม่แพ้ใครในคืนวันที่ 16 มีนาคม ค.ศ. 1792 พระเจ้ากุสตาฟที่ 3 ทรงจัดงานเต้นรำหน้ากากแต่กลายเป็นโศกนาฏกรรมงานนั้นเต็มไปด้วยเพชรพลอยระยิบระยับแข่งกันประชันแสงเทียนจนกระทั่งพระองค์ถูกลอบยิงปัจจุบันนาฬิกาพกและหัวเข็มขัดประดับอัญมณีของพระองค์กลายเป็นพยานเอกสารสำคัญในคดีประวัติศาสตร์และถูกเก็บไว้ในคลังแสงหลวงในพระราชวังสต็อกโฮล์มเลยนะจ๊ะเมื่อเข้าสู่ช่วงที่โลกต้องคารวะสวีเดนจ้าในศตวรรษที่ 18 สวีเดนกลายเป็นศูนย์กลางของนักวิทยาศาสตร์สวีเดนมีนักวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อเสียงอย่างคาร์ล ลินเนียสคือบิดาแห่งอนุกรมวิธานผู้ตั้งชื่อสิ่งมีชีวิตแบบทวินามที่เราใช้กันถึงวันนี้แอนเดอร์เซลเซียสคือเจ้าของหน่วยวัดอุณหภูมิองศาเซลเซียสที่เราใช้ตรวจอากาศกันทุกวันเช่นกันจอร์จ แบรนด์นักเคมีผู้ค้นพบโคบอลต์และแอ็กเซล เฟรเดริก โครนสเตดผู้ค้นพบนิกเกิลและรู้ไหมจ้าพลอนสเตดคนนี้แหละที่ทำให้อัญมณีศาสตร์เปลี่ยนไปเขาเป็นคนแรกที่ใช้หลักเคมีแยกแยะแร่ธาตุทำให้เราเลิกเดาสุ่มและแยกเพชรแท้กับพลอยปลอมหรือแยกทับทิมกับสปิเนลออกจากกันได้แม่นยำในเวลาต่อมาถ้าศตวรรษที่ 17 คือยุคของดาบและปืนใหญ่ศตวรรษที่ 18 ก็คือยุคของการใช้ปัญญาและความวิทย์พิชิตโลกสวีเดนในช่วงนี้ไม่ได้มีแค่การเมืองที่เข้มข้นแต่ยังทิ้งรากฐานความรู้ให้คนทั้งโลกจนถึงปัจจุบันเลยจ้ามาถึงศตวรรษที่ 19 คริสตศักราช 1801 ถึง 1900 ศตวรรษแห่งความเจ็บปวดจากการสูญเสียดินแดนแต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของยุคทองแห่งวิทยาศาสตร์และการกำเนิดราชวงศ์ที่เราเห็นในปัจจุบันมาดูกันว่ามันเข้มข้นแค่ไหนไปกันเปิดศตวรรษมาก็เศร้าเลยจ้าสงครามฟินแลนด์ในปี 1808 ถึง 1809 ทำให้สวีเดนต้องเสียฟินแลนด์ให้รัสเซียไปนึกภาพนะจ๊ะพื้นที่ที่อยู่ด้วยกันมา600ปีหายไปในพริบตานำไปสู่การเปลี่ยนถ่ายอำนาจครั้งใหญ่รัฐสภาเลือกจอมพลฝรั่งเศสชองบาติสต์แบร์นาดอตมาเป็นมกุฎราชกุมารจนกลายเป็นพระเจ้าคาร์ลที่ 14 โยฮันซึ่งเป็นต้นตระกูลของราชวงศ์ปัจจุบันและในปีคริสตศักราช 1814 สวีเดนได้ทำสงครามครั้งสุดท้ายในประวัติศาสตร์กับนอร์เวย์แม้สวีเดนจะชนะแต่ก็เลือกที่จะไม่ใช้วิธีรุนแรงต่อแต่ใช้การรวมตัวเป็นสหภาพระหว่างสวีเดนและนอร์เวย์แทนซึ่งจุดนี้เองที่เป็นจุดเริ่มต้นของนโยบายความเป็นกลางที่ทำให้สวีเดนอยู่อย่างสงบสุขและไม่ได้ผ่านสงครามใดๆมาอีกเลยจนถึงปัจจุบัน
ในโลกของเครื่องประดับศตวรรษนี้จึงเป็นการผสมผสานฝรั่งเศสกับสวีเดนแม้สวีเดนจะสูญเสียฟินแลนด์แต่สิ่งหนึ่งที่ราชวงศ์ใหม่ได้นำเข้ามากลับเป็นความงดงามจากมหานครปารีสจ้าพระนางเดซิเรคลารีพระมเหสีของพระเจ้าคาร์ที่14โยฮันทรงเติบโตมาในสังคมชั้นสูงของฝรั่งเศสและเมื่อเสด็จมายังสวีเดนพระองค์ก็ได้นำแฟชั่นและเครื่องประดับชั้นสูงแบบจักรวรรดิฝรั่งเศสติดพระองค์มาด้วยเครื่องเพชรที่โด่งดังที่สุดคือชุดเครื่องเพชรทับทิมอันงดงามซึ่งชองบัพติสต์แบร์นาดอตพระสวามีได้จัดหามาให้พระนางสวมในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของจักรพรรดินโปเลียนเมื่อปีค.ศ. 1804ชุดนี้ประกอบด้วยสร้อยคอต่างหูเข็มกลัดและเครื่องประดับผมซึ่งในเวลาต่อมาถูกดัดแปลงเป็นมงกุฎทับทิมอันเลื่องชื่อปัจจุบันเครื่องเพชรชุดนี้ไม่ได้อยู่ในสวีเดนแล้วนะจ๊ะแต่ได้ตกทอดไปยังราชวงศ์เดนมาร์กและกลายเป็นหนึ่งในเครื่องเพชรชุดโปรดของสมเด็จพระราชินีแมรี่แห่งเดนมาร์กนอกจากเครื่องเพชรแล้วพระนางเดซิเรยังทรงสะสมเครื่องประดับที่สะท้อนรสนิยมแห่งยุคจักรวรรดิฝรั่งเศสไว้อีกหลายชุดไม่ว่าจะเป็นชุดมาลาไคสีเขียวผลงานของช่างทองชื่อดังแห่งกรุงปารีสซิมงเปอร์ติโตที่ใช้หินมาลาไคแกะสลักเป็นภาพเทพกรณำกรีกอย่างวิจิตรหรือชุดเครื่องประดับหินลาวาแกะสลักที่นำหินจากภูเขาไฟเวสูเวียสในอิตาลีมาแกะเป็นรูปเทพเจ้าและบุคคลสำคัญในอารยธรรมโบราณและยังมีมงกุฎรวงข้าวสาลีประดับเพชร The Diamond Ears of Wheat Tiara เป็นเครื่องประดับผมที่ทำเป็นรูปช่อรวงข้าวสาลีประดับเพชร8ช่อซึ่งเป็นลวดลายที่นิยมมากในยุคจักรวรรดิฝรั่งเศส Empire Style เพื่อสื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ก่อนจะตกทอดไปยังราชวงศ์เดนมาร์กเช่นเดียวกับชุดเครื่องเพชรทับทิมแต่รู้ไหมจ๊ะเครื่องประดับที่โด่งดังที่สุดของราชวงศ์สวีเดนกลับไม่ใช่ของพระนางเดซิเรแต่มันคือมงกุฎคามิโออันเลื่องชื่อมงกุฎนี้เดิมเป็นของจักรพรรดินีโชเซฟินพระมเหสีองค์แรกของจักรพรรดินโปเลียนโบนาปาร์ตต่อมาในปีค.ศ. 1823เจ้าหญิงโจเซฟินแห่งลอยเชิญแบกพระนัดดาของจักรพรรดินีโชเซฟินได้อภิเษกสมรสกับพระเจ้าออสการ์ที่1พระโอรสของพระนางเดซิเรและพระองค์ได้นำมงกุฎองค์นี้ติดตัวมายังสวีเดนด้วยสิ่งที่ทำให้มงกุฎนี้มีความพิเศษก็คือแม้มันจะเป็นหนึ่งในมงกุฎที่โด่งดังที่สุดของยุโรปแต่มันกลับไม่มีเพชรแม้แต่เม็ดเดียวตัวเรือนทำจากทองคำสีแดงประดับไข่มุกเม็ดเล็กและหินคามิโอแกะสลักโบราณจำนวน7ชิ้นตรงกลางเป็นภาพเทพคิวปิดและไซคีสัญลักษณ์แห่งความรักอันเป็นนิรันดร์จากวันนั้นมงกุฎคามิโอไม่ได้เป็นเพียงเครื่องประดับของราชินีแต่มันได้กลายเป็นมงกุฎเจ้าสาวประจำราชวงศ์สวีเดนเจ้าสาวในราชวงศ์หลายพระองค์ล้วนสวมมงกุฎองค์นี้ในวันอภิเษกสมรสไม่ว่าจะเป็นสมเด็จพระราชินีซิลเวียในปีค.ศ. 1976หรือมกุฎราชกุมารีวิกตอเรียในปีค.ศ. 2010ทำให้มงกุฎที่ถือกำเนิดขึ้นในราชสำนักฝรั่งเศสเมื่อกว่า200 ปีก่อนยังคงทำหน้าที่เป็นสัญลักษณ์แห่งความรักของราชวงศ์สวีเดนมาจนถึงทุกวันนี้แต่หลังจากสวีเดนต้องสูญเสียฟินแลนด์ความรู้สึกของผู้คนก็เริ่มเปลี่ยนไปกระแสชาตินิยมค่อยๆเติบโตขึ้นชาวสวีเดนเริ่มหันกลับไปค้นรากเหง้าของตนเองจนเกิดกระแสที่เรียกว่า Viking Revival หรือการฟื้นคืนวัฒนธรรมไวกิ้งและชาวก๊อธโบราณเครื่องประดับที่ได้รับความนิยมในยุคนี้จึงเปลี่ยนมาเป็นเข็มกลัดเงินสร้อยคอและลวดลายที่ได้รับแรงบันดาลใจจากศิลปะไวกิ้งและชาวก๊อธเพื่อสะท้อนความภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์และอัตลักษณ์ของชาติเป็นอีกช่วงเวลาหนึ่งที่อัญมณีและเครื่องประดับไม่ได้มีไว้เพื่อความงามเพียงอย่างเดียวแต่ยังกลายเป็นสัญลักษณ์ของความรักชาติและจิตวิญญาณของชาวสวีเดนอีกด้วยถ้าถามถึงวิทยาศาสตร์สวีเดนช่วงนี้คือแชมป์โลกเลยจ้าเป็นยุคทองของเคมีสวีเดนนำโดยยอนยาคอบแบเซเลียสผู้กำหนดสัญลักษณ์ HCO ที่เราใช้เรียนวิชาเคมีกันจนทุกวันนี้การค้นพบลิเธียมโดยโยฮันออกัสอัฟเวตสันเพราะธาตุลิเธียมถือเป็นหัวใจของแบตเตอรี่รถ EV ในทุกวันนี้ซึ่งได้ค้นพบจากการวิเคราะห์แร่เพทาไลท์ในช่วงเวลาเดียวกันนี้เกาะอูเทอร์ของสวี
วีเดนก็กลายเป็นที่รู้จักในวงการแร่วิทยาเมื่อมีการค้นพบแร่ชนิดใหม่ที่ชื่อว่าสปอร์ดูมีโดยนักธรรมชาติวิทยาชาวบราซิลโชเซ่โบนิฟาซิโอเดอันดราดาเอซิลวาซึ่งเดินทางมาศึกษาแร่ในสวีเดนต่อมาแร่ชนิดนี้เองได้กลายเป็นต้นกำเนิดของอัญมณีชื่อดังอย่างคุนไซต์สีชมพูและฮิดเดนไนท์สีเขียวมรกตที่หายากซึ่งปัจจุบันมีทั้งคุณค่าทางอัญมณีและมีความสำคัญต่ออุตสาหกรรมสมัยใหม่อีกด้วยนะจ๊ะยุคนี้มีนักวิทยาศาสตร์ชื่อดังอย่างอัลเฟรดโนเบลผู้คิดค้นไดนาไมต์และเปลี่ยนรายได้มหาศาลมาเป็นรางวัลโนเบลที่คนทั้งโลกใฝ่ฝันปิดท้ายศตวรรษด้วยของหายากที่สุด Swedish Blue หรือ Bergslagssten หลายคนเข้าใจผิดว่าเป็นพลอยตามธรรมชาติแต่จริงๆมันคือแก้วตะกรันที่เกิดจากเตาถลุงเหล็กโบราณจ้าในศตวรรษที่18ถึง19สวีเดนเป็นเจ้าแห่งการถลุงเหล็กด้วยเตาพ่นลมโบราณ Blast Furnace ตอนที่หลอมแร่เหล็กสิ่งเจือปนและหินซิลิเกตจะลอยตัวแยกออกมาเป็นกากที่เรียกว่าตะกรัน Slag เมื่อตะกรันพวกนี้ถูกเทออกจากเตาและเจอกับความเย็นจัดอย่างรวดเร็วมันจะแข็งตัวเป็นเนื้อแก้วที่มันวาวเหมือนหินภูเขาไฟจ้าและความมหัศจรรย์มันอยู่ตรงนี้ธาตุที่ตกค้างในเตาเช่นทองแดงเหล็กหรือแมงกานีสได้ทำปฏิกิริยาเคมีกับแก้วเหล่านั้นจนกลายเป็นสีฟ้าสดหรือน้ำเงินอมเขียวรวดลายเป็นริ้วคลื่นเหมือนลาริมาหรือเทอร์คอยส์เป๊ะในอดีตคนมองเป็นแค่ขยะอุตสาหกรรมเลยเอาไปถมถนนหรือทิ้งไว้กลางป่าจนป่าไม้ปกคลุมลืมเลือนไปนับร้อยปีจนกระทั่งทศวรรษ 1960 มีช่างทองไปขุดพบเข้าเลยเอามาเจียรไนเป็นพลอยหลังเบี้ยกลายเป็นอัญมณีที่มีประวัติศาสตร์อุตสาหกรรมสวีเดนซ่อนอยู่ในทุกตารางนิ้วSwedish Blue จึงไม่ใช่แค่พลอยแต่มันเป็นเศษเสี้ยวของประวัติศาสตร์ที่เราไม่สามารถสร้างขึ้นใหม่ได้อีกแล้วเพราะเตาถลุงเหล็กโบราณแบบนั้นไม่มีเหลือให้ใช้อีกต่อไปจ้าศตวรรษที่19คือยุคที่สวีเดนเปลี่ยนจากความสูญเสียสู่การเป็นผู้นำทางความรู้และเทคโนโลยีที่น่าทึ่งจริงๆนะจ๊ะเราเดินทางมาถึงศตวรรษที่20คริสตศักราช1901ถึง2000กันแล้วช่วงเวลาที่สวีเดนพลิกโฉมจากประเทศที่ยากจนกลายเป็นประเทศสวัสดิการที่มั่งคั่งที่สุดแห่งหนึ่งของโลกปี1905สวีเดนได้แยกทางกับนอร์เวย์อย่างสันติด้วยการเจรจาไม่มีนองเลือดจึงเป็นต้นแบบการทั่วที่โลกต้องจำและที่สำคัญที่สุดในช่วงสงครามโลกครั้งที่1และ2สวีเดนเลือกประกาศตนเป็นกลางอย่างเคร่งครัดทำให้รอดพ้นจากการทำลายล้างมาได้แต่สิ่งที่สวีเดนภูมิใจที่สุดไม่ใช่แค่การรอดพ้นจากสงครามนะจ๊ะแต่คือการที่ชาวสวีเดนกลายเป็นฮีโร่ช่วยชีวิตผู้คนโดยเฉพาะราอูล วอลเลนเบิร์กนักการทูตสวีเดนผู้กล้าหาญเสี่ยงชีวิตตัวเองเข้าไปในฮังการีเพื่อช่วยชีวิตชาวยิวไว้นับหมื่นคนจากการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ของพวกนาซีวีรกรรมของเขาคือเครื่องยืนยันว่าแม้เราจะประกาศเป็นกลางแต่เราไม่เคยนิ่งดูดายต่อความอายุติธรรมจ้าจากนั้นสวีเดนก็สร้างระบอบโฟกแฮมเมดหรือบ้านแห่งประชาชนที่ดูแลทุกคนตั้งแต่เกิดจนตายรักษาฟรีเรียนฟรีและเกษียณแบบสุขสบายนี่แหละจ้าโมเดลสแกนดิเนเวียที่ทั่วโลกยกนิ้งให้เพราะสวีเดนไม่โดนระเบิดในช่วงสงครามโรงงานสวีเดนเลยปั๊มสินค้าขายให้ยุโรปที่กำลังบูรณะเพลินเลยจ้าจนเกิดแบรนด์ที่เราคุ้นเคยอย่างอีเกียเป็นแบรนด์ที่ปฏิวัติวงการเฟอร์นิเจอร์โลกH&M แบรนด์เสื้อผ้าแฟชั่นราคาย่อมเยาที่ขยายไปทั่วโลกเช่นกันแต่ก็มีเรื่องช็อกโลกนะจ๊ะเพราะโศกนาฏกรรมการลอบสังหารนายกรัฐมนตรีโอลาฟ พาลเมในปี 1986 กลายเป็นคดีปริศนาที่ใช้เวลาสืบสวนนานหลายทศวรรษที่คนสวีเดนไม่มีวันลืมในศตวรรษนี้อัญมณีเปลี่ยนบทบาทจ้าเกิดกระแสสแกนดิเนเวียนโมเดิร์นิซึมในช่วงทศวรรษ 1940 ถึง 1970 ไม่ได้เปลี่ยนแค่รูปแบบการออกแบบเครื่องประดับให้เรียบง่ายและสง่างามเท่านั้นนะจ๊ะแต่ยังทำให้เครื่องประดับสวีเดนได้รับความเชื่อถือจากนักสะสมทั่วโลกอีกด้วยรู้ไหมจ๊ะถ้าเราเจอเครื่องเงินหรือเครื่องประดับของสวีเดนสักชิ้นเราแทบไม่ต้องเดาเลยว่ามันผลิตที่ไหนหรือผลิตเมื่อไหร่เพราะช่างทองสวีเดนจะประทับฮอลมาร์กหรือตราประทับเอาไว้บนตัวเรือนอย่าง
ละเอียดวงการนักสะสมถึงกับเรียกระบบนี้ว่าความแม่นยำระดับวิศวกรเพราะตราเล็กๆเพียงไม่กี่ตัวสามารถบอกประวัติของเครื่องประดับได้แทบทั้งหมดตราที่สำคัญที่สุดก็คืออุ้งเท้าแมว Cat's Paw ซึ่งภายในมีมงกุฎ3 องค์หรือเทรโครโนสัญลักษณ์ประจำชาติสวีเดนถ้ามีตรานี้ก็หมายความว่าเครื่องประดับชิ้นนั้นผ่านการรับรองมาตรฐานจากรัฐบาลสวีเดนแล้วถัดมาคือตัวอักษร S ในกรอบหกเหลี่ยมซึ่งเป็นเครื่องยืนยันว่าเป็นเครื่องเงินแท้ตามมาตรฐานของสวีเดนแต่ที่น่าทึ่งที่สุดก็คือสวีเดนยังประทับรหัสปีที่ผลิตเอาไว้ด้วยเพียงตัวอักษร1 ตัวและตัวเลขอีก1 ตัวนักสะสมก็สามารถระบุช่วงเวลาที่เครื่องประดับชิ้นนั้นถูกสร้างขึ้นได้และถ้าโชคดีเราอาจพบตราประจำเมืองอย่างพระพักตร์ของกษัตริย์เซนเอริกซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของกรุงสต็อกโฮล์มเมืองหลวงของสวีเดนเพราะฉะนั้นเวลานักสะสมพลิกดูด้านหลังของแหวนสร้อยคอหรือเข็มกลัดแล้วพบตราเหล่านี้เรียงกันก็แทบจะอ่านประวัติของเครื่องประดับชิ้นนั้นได้เหมือนกำลังอ่านบัตรประจำตัวของมันเลยทีเดียวจ้าเกิดรันเวย์แห่งปีจ้าเริ่มต้นขึ้นอย่างโดดเด่นตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช 1976 เมื่อสมเด็จพระราชินีซิลเวียทรงอภิเษกสมรสเข้าสู่ราชวงศ์พระองค์ทรงเริ่มนำมงกุฎและเครื่องเพชรเก่าแก่มาสวมใส่ในโอกาสสำคัญโดยเฉพาะในงานเลี้ยงรางวัลโนเบลในทุกๆปลายปีจ้านับแต่นั้นเป็นต้นมางานเลี้ยงรางวัลโนเบลไม่ได้มีแค่นักวิทยาศาสตร์ระดับโลกเท่านั้นแต่กลายเป็นงานแฟชั่นโชว์อัญมณีหลวงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดประจำปีเหล่าราชินีและเจ้าหญิงจะหยิบมงกุฎเพชรขนาดยักษ์อย่างเดอะบรากันซ่าเทียร่าหรือเครื่องเพชรประวัติศาสตร์จากศตวรรษที่ 18-19 มาสวมใส่ประชันความงามและด้วยการถ่ายทอดสดไปทั่วโลกนี่เองที่ทำให้อัญมณีเหล่านี้กลายเป็นไฮไลท์สำคัญของวงการแฟชั่นและอัญมณีระดับสากลและสวีเดนยังไม่หยุดแค่นั้นสวีเดนจัดตั้งแลบอัญมณีศาสตร์ที่ใช้รังสี X และกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนมาช่วยจำแนกพลอยแท้พลอยสังเคราะห์ต่อยอดความรู้เคมีที่สะสมมานานเป็น100 ปีศตวรรษที่ 20 คือยุคที่สวีเดนพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าแม้จะเป็นประเทศเล็กๆแต่ถ้ามีความมั่นคงทางสวัสดิการมีความฉลาดในการวางตัวทางการเมืองและกล้าที่จะเป็นผู้นำทางนวัตกรรมก็สามารถสร้างประวัติศาสตร์ให้คนทั้งโลกจดจำได้ทุกคนจ้าเราเดินทางมาถึงจุดสูงสุดของการเดินทางแล้วนะนั่นคือศตวรรษที่ 21 คริสตศักราช 2001 ถึงปัจจุบันยุคที่สวีเดนไม่ได้เป็นแค่ประเทศแห่งประวัติศาสตร์แต่กำลังกลายเป็นขุมพลังแห่งโลกอนาคตที่ใครๆก็ต้องจับตามองศตวรรษนี้สวีเดนเจอกับความท้าทายหนักมากนะจ๊ะเริ่มจากโศกนาฏกรรมปี 2003 ที่สูญเสียอันนาลินรัฐมนตรีต่างประเทศดาวรุ่งทำให้สวีเดนต้องเข้มงวดเรื่องความปลอดภัยของนักการเมืองระดับสูงมากขึ้นและในปี 2024 ที่ผ่านมาสวีเดนตัดสินใจครั้งประวัติศาสตร์ทิ้งนโยบายเป็นกลางทางทหารที่ถือมันนานกว่า 200 ปีเพื่อเข้าเป็นสมาชิกนาโต้อย่างเต็มตัวท่ามกลางความตึงเครียดระดับโลกหลังจากการรุกรานยูเครนของรัสเซียในปี 2022 สวีเดนตระหนักได้ว่าสภาพความมั่นคงในยุโรปเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงความรู้สึกไม่ปลอดภัยที่คืบคลานเข้ามาใกล้ทำให้ชาวสวีเดนและรัฐบาลมองว่าความเป็นกลางที่เคยเป็นเกราะคุ้มกันมา 200 ปีอาจไม่เพียงพออีกต่อไปสวีเดนจึงตัดสินใจสละความเป็นกลางทางทหารและยื่นใบสมัครเข้าเป็นสมาชิกนาโตจนสำเร็จเป็นลำดับที่ 32 เพื่อสร้างความมั่นใจในความปลอดภัยและยืนหยัดร่วมกับพันธมิตรตะวันตกในขณะเดียวกันสวีเดนก็กลายเป็นผู้นำระดับโลกด้านสิ่งแวดล้อมนำโดยเกรตา ธันเบิร์กที่ปลุกกระแสโลกร้อนไปทั่วโลกส่วนเรื่องการเมืองสังคมก็กำลังปรับตัวขนาดใหญ่หลังจากที่พรรคสังคมประชาธิปไตย Social Democrats ครองอำนาจและสร้างระบบสวัสดิการมาเกือบศตวรรษปัญหาย้ายถิ่นฐานและอาชญากรรมในช่วงทศวรรษ 2010 ได้ทำให้การเมืองสวีเดนพลิกผันนำไปสู่การจัดตั้งรัฐบาลผสมฝ่ายขวาในเวลาต่อมาซึ่งเน้นนโยบายที่เข้มงวดขึ้นในเรื่องผู้อพยพและความปลอดภัยในประเทศ
แต่สิ่งที่โลกต้องตะลึงที่สุดคือการค้นพบแร่แรเอิร์ธเอลิเมนต์ครั้งใหญ่ที่สุดในยุโรปจ้ารู้ไหมจ๊ะสวีเดนที่เราคิดว่าขุดเหล็กกันมานานจนน่าจะหมดแล้วแต่ความจริงคือสวีเดนเพิ่งเจอขุมทรัพย์ลับซ่อนอยู่ใต้ดินลึกจ้าในปี 2023 ที่เมืองคิรุนาตอนเหนือสุดของประเทศขณะที่คนงานกำลังขุดเหล็กกันอยู่นักธรณีวิทยากลับไปเจอโบนัสชิ้นใหญ่ที่ซ่อนอยู่ในชั้นหินนั่นคือแหล่งแร่แรเอิร์ธขนาดมหึมาถึง 2.2 ล้านตันมันเปรียบเสมือนใบเบิกทางที่ทำให้สวีเดนกลายเป็นหัวใจสำคัญของเทคโนโลยีสีเขียวโลกไปเลยนะส่วนทางตอนใต้นั้นปี 2026 รัฐบาลเพิ่งอนุมัติประธานบัตรเหมืองแห่งใหม่ทางตอนใต้ที่แหล่งนอราธาซึ่งที่นี่พิเศษมากเพราะมันคือขุมทรัพย์แร่แรเอิร์ธชนิดหนักตัวหายากอย่างดิสโพรเซียมและเทอร์เบียมลองจินตนาการดูนะจ๊ะแร่พวกนี้อย่างนีโอดิเมียมและพราซิโอดิเมียมคือหัวใจในการทำแม่เหล็กพลังสูงสำหรับรถยนต์ไฟฟ้า EV และกังหันลมผลิตไฟฟ้าสวีเดนเลยไม่ได้เป็นแค่ประเทศแห่งประวัติศาสตร์อีกต่อไปแต่กำลังกลายเป็นผู้คุมเกมเทคโนโลยีสะอาดของโลกที่ใครๆก็ต้องหันมามองในวงการอัญมณีนะจ๊ะอะพาไทต์ที่เป็นแหล่งกักเก็บและกักปนธาตุแรเอิร์ธก็เป็นรัตนชาติเกรดพรีเมียมที่มีสีฟ้านีออนที่สวยจนคนนึกว่าเป็นพลอยพาราอิบะทัวร์มาลินราคาแพงๆสวีเดนเลยกลายเป็นแหล่งขุมทรัพย์ที่เชื่อมโยงเทคโนโลยีโลกเข้ากับความงามของเครื่องประดับได้อย่างเหลือเชื่อแล้วรู้ไหมจ๊ะว่าทำไมพลอยบางเม็ดถึงเปลี่ยนสีได้เหมือนมีเวทมนต์เบื้องหลังความลับนี้คือธาตุแร่เอิร์ธเอลิเมนต์ที่สวีเดนเพิ่งค้นพบขุมทรัพย์ใหญ่นี่แหละจ้าลองจินตนาการดูนะพลอยโกเมนเปลี่ยนสี Color Change Garnet ที่หายากและทรงคุณค่าในตอนกลางวันที่มีแสงอาทิตย์พลอยจะดูเป็นสีเขียวสดใสหรือสีน้ำตาลอมเขียวแต่พอตกเย็นเมื่อเราพาพลอยเม็ดเดิมไปอยู่ใต้แสงไฟทังสเตนว้าวมันกลับเปลี่ยนสีกลายเป็นสีม่วงแดงที่เข้มข้นขึ้นมาทันทีเกิดอะไรขึ้นกันนะนักอัญมณีศาสตร์พบว่าธาตุอย่างนีโอดิเมียมและเออร์เบียมที่อยู่ในแหล่งแร่เนี่ยแหละคือตัวการพวกมันทำหน้าที่เหมือนฟิลเตอร์ธรรมชาติในระดับโมเลกุลที่คอยดูดกลืนแสงแต่ละช่วงความยาวคลื่นต่างกันเมื่อแสงเปลี่ยนพลอยก็เลยเปลี่ยนสีตามไปราวกับแสดงปาฏิหาริย์มันทำให้พลอยพวกนี้ไม่ใช่แค่เครื่องประดับแต่มันคือผลงานทางเคมีที่ธรรมชาติบรรจงสร้างขึ้นมาและสวีเดนกำลังเป็นผู้นำในการขุดพบสารตั้งต้นของเวทมนต์เหล่านี้มาศึกษาเพื่อต่อยอดสู่อนาคตและในขณะที่เรากำลังตื่นเต้นกับเทคโนโลยีแรเอิร์ธสวีเดนก็ไม่เคยทอดทิ้งมรดกอันล้ำค่าของราชวงศ์ภาพที่คนทั้งโลกประทับใจที่สุดเกิดขึ้นในปีคริสตศักราช 2010 ในพระราชพิธีอภิเษกสมรสของมกุฎราชกุมารีวิกตอเรียจ้าพระองค์ทรงเลือกสวมมงกุฎแคมิโอทิอาร่ามรดกชิ้นเอกยุคนโปเลียนจากศตวรรษที่ 19 ออกมาสู่สายตาคนรุ่นใหม่ในศตวรรษที่ 21ภาพนั้นไม่ใช่แค่ความสวยงามแต่มันคือการส่งต่อความผูกพันของประวัติศาสตร์จากรุ่นสู่รุ่นเป็นการย้ำว่าแม้โลกจะเปลี่ยนไปสู่ยุคดิจิทัลหรือยุคแม่เหล็กไฟฟ้าแค่ไหนแต่รากเหง้าและความสง่างามแบบสวีเดนยังคงเป็นหัวใจสำคัญที่ไม่มีวันจางหายจ้าปิดท้ายด้วย Swedish Blue แก้วตะกรันโบราณจากศตวรรษที่ 19 อีกครั้งที่ตอนนี้กลายเป็นของสะสมราคาแพงศิลปินสต็อกโฮล์มยุคใหม่นำมันมาออกแบบคู่กับทองคำรีไซเคิลตอบโจทย์ Scandinavian Sustainable Craft หรือแฟชั่นยั่งยืนที่โลกกำลังให้ความสำคัญสุดๆศตวรรษที่ 21 ของสวีเดนจึงไม่ใช่แค่เรื่องการขุดดินหาแร่แต่คือการผสานอดีตปัจจุบันและอนาคตเข้าด้วยกันทั้งเทคโนโลยีรถ EV รางวัลโนเบลและงานเครื่องประดับรักโลกที่ล้ำสมัยขอบคุณที่ร่วมเดินทางผ่านการเวลามากับอัญมณีมีเรื่องเล่าตั้งแต่ศตวรรษที่ 17 จนถึงปัจจุบันนะจ๊ะขอขอบคุณภาพประวัติศาสตร์จากวิกิพีเดียนะจ๊ะ
หลายคนรู้จักเครื่องบินขับไล่กริปเปนแต่หลังดูคลิปนี้จบอาจจะเข้าใจแล้วว่าความแข็งแกร่งของสวีเดนไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นในยุคปัจจุบันหากแต่มีรากฐานสั่งสมมาหลายร้อยปีทั้งจากแร่เหล็กอุตสาหกรรมสงครามและการพัฒนาประเทศแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีจ้า